สวัสดีครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสุนัขนะครับแล้วก็ได้ติดตามน้องข้าวสากซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยก็คงจะได้รับข่าวเศร้าเพราะว่าน้องเขาเพิ่งจะจากไปไม่นานนี้เองนะครับทั้งที่เพิ่งจะป่วยวันนี้ผมในฐานะหมอที่รักษาคนเนี่ยก็อยากจะมาวิเคราะห์กรณีนี้นะครับว่าถ้าสมมุติเป็นคนไข้ที่เป็นคนแล้วมีอาการป่วยเหมือนกรณีน้องข้าวสากนั้นผมจะทำยังไงนะครับจะเล่าให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของน้องข้าวสากแล้วก็สำหรับแฟนคลับทุกคนที่ติดตามเพจของน้องข้าวสากอยู่นะครับคือตัวน้องเนี่ยเป็นไซบีเรียนฮัสกี้นะครับที่ร่าเริงนะครับมีคนติดตามเป็นจำนวนมากนะฮะนิสัยของไซบีเรียนฮัสกี้ทุกคนก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสุนัขที่ตลกนะครับขี้เล่นมีพลังเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนถึงแม้ว่าหลายๆตัวเนี่ยหน้าตาจะดูเหมือนหมาป่าดูน่ากลัวนะครับแต่ว่ามันขี้เล่นนะฮะนี่น้องข้าวสารเนี่ยผมก็ได้ติดตามมาสักพักแล้วเห็นว่าในข่าวเนี่ยโพสต์ว่าน้องเขามีไข้นะครับเพลียลุกไม่ไหวนะครับก็ไปหาหมอแล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นก็เลยพากลับไปที่โรงพยาบาลใหม่นะครับคราวนี้เนี่ยก็เจอว่ามีถ่ายออกมาเป็นสีดำๆนะครับก็คือเป็นอุจจาระปนเลือดนั่นเองนะฮะได้รับการถ่ายเลือดจากสุนัขตัวอื่นแล้วปรากฏว่าไม่ค่อยดีขึ้นไข้เนี่ยตอนแรกมันไข้ลงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าอาการกลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เราหวังไว้นะฮะมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับเจอน้ำอยู่รอบๆปอดมีอาการไตวายนะครับหมอก็ไม่สามารถให้ยาขับปัสสาวะได้เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อไตนะฮะเจอว่ามีตับอ่อนอักเสบแล้วก็มีน้ำตาลในเลือดสูงแล้วสุดท้ายเนี่ยคือน้องเขาก็ไม่ไหวจริงๆนะครับรักษาสุดความสามารถนะฮะก็ไม่รอดนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้ลองมองในมุมมองของคนบ้างนะครับเคสอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ผมเจอที่ประเทศไทยเนี่ยผมจะสงสัยภาวะอันหนึ่งก่อนก็คือภาวะติดเชื้อที่รุนแรงในร่างกายนะครับถ้าเป็นสัตว์หรือเป็นคนที่มีอาการแบบนี้อยู่ๆมีไข้เพลียแล้วหาอะไรไม่เจอเลยนะครับที่เราต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือไข้จากพวกตัวเห็บตัวหมัดแล้วก็ยุงนะครับ3อย่างนี้เป็นหลักเลยนะครับดังนั้นเวลาที่ผมจะรักษาเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นหลายๆอย่างดังนี้อย่างแรกหาเชื้อที่น่าจะเป็นและให้ยาที่ครอบคลุมเชื้อที่มันน่าจะเป็นทั้งหมดก่อนตั้งแต่แรกนะครับอันนี้อันที่1อันที่2เป็นการรักษาเพื่อประคับประคองให้มีชีวิตรอดอยู่ตลอดเวลาที่เรากำลังให้ยาฆ่าเชื้อนะครับตรงนี้ก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับงั้นเวลาเรารักษาเราแบ่งเป็น2อย่างอย่างนี้นะฮะอันแรกผมจะขออภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเชื้อที่คิดว่าน้องเขาน่าจะเป็นก่อนนะครับเวลาที่ผมคิดถึงเชื้อพวกนี้เชื้อที่มันมากับพวกหมัดพวกยุงหรือการโดนน้ำต่างๆนะครับถ้าลองคิดนะคือหมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ตามเลี้ยงตามธรรมชาติถูกไหมฮะแล้วตรงนั้นก็มีหมัดมีเห็บมียุงมีทุกอย่างเลยนะครับข้อแรกนะครับมันจะมีเชื้อที่มันติดในเม็ดเลือดได้นะครับเช่นเชื้อที่เรียกว่า Ehrlichiosis อีกตัวหนึ่งคือ Anaplasmosis ไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเลือดได้แล้วก็สามารถทำให้เกิดภาวะช็อกนะครับความดันตกรุนแรงมีไข้สูงนะครับเม็ดเลือดแดงโดนทำลายนะฮะเกล็ดเลือดต่ำเกิดภาวะที่มีเลือดออกตามร่างกายต่างๆได้นะครับดังนั้นไอ้2ตัวนี้เนี่ยเราต้องคิดถึงเสมอนะครับมันสามารถที่จะเอาเลือดมาส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วตรวจดูได้นะครับแต่ว่าถ้าตรวจไม่เป็นเนี่ยบางทีเราส่งตรวจ PCR ก็สามารถที่จะหาไอเชื้อ2ตัวนี้ได้นะครับตัวต่อมาที่เราเจอก็คือเชื้อบาบีเซียนะครับบาบีเซียเนี่ยติดในหมาได้เหมือนกันนะครับแล้วบาบีเซียเนี่ยมันก็สามารถมองจากตัวเม็ดเลือดได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าปัญหาของมันคือมันไม่ได้เจอเสมอไปมันอาจจะต้องเอาเม็ดเลือดมาตรวจหลายๆวันและหลายๆครั้งนะครับถ้าดูไม่เป็นเนี่ยก็จะไม่สามารถบอกได้เลยนะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นการตรวจ PCR อีกเหมือนกันนะครับอันที่3คือมาลาเรียนี่ผมไม่แน่ใจว่าในหมามันเป็นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าในคนเนี่ยถ้ามีอาการไข้แล้วเราหาอะไรไม่เจออย่างน้อยถ้าประเทศไทยจะต้องหาเชื้อมาลาเรียเสมอนะครับพวกนี้ต้องหาเสมอ
ไข้ฉี่หนู leptospirosis อันนี้อาจจะติดมาจากน้ำได้นะครับไข้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดมาจากตัวหมัดได้อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับมันเป็นเรียกว่าไข้กระต่ายนะครับชื่อว่าทูลารีเมียนะครับทูลารีเมียก็เป็นเชื้อที่มันมาจากตัวหมัดได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวอะไรกับกระต่ายนะครับแล้วถ้ามันกัดหมามันก็หัดตัวเนี้ยมันสามารถถ่ายทอดไปให้หมาได้นะครับทูลารีเมียหรือ Francisella tularensis นะครับมันก็จะมีชื่อเต็มๆของมันนะครับพวกนี้เป็นตัวหลักๆเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นจะมีพวกไข้ที่มันสามารถติดเข้าไปในหมาได้จากตัวหมัดตัวเห็บอะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะครับส่วนใหญ่เชื้อที่มันไปกับพวกนี้มันมักจะไปอยู่ในเม็ดเลือดอะไรสักอย่างของหมาทำให้เม็ดเลือดมันมีปัญหาต่างๆได้นะครับพวกนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องคิดนะนอกเหนือจากนี้อาจจะมีพวกที่มันเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นๆนะครับที่ติดเข้าไปทางร่างกายต่างๆได้เช่นจากการหายใจเข้าไปในปอดหรือว่าจากทางเดินอาหารพวกนี้ก็ต้องคิดถึงเหมือนกันว่ามันสามารถติดเข้าไปในกระแสเลือดของหมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของพยาธิหัวใจนะครับบางคนเมื่อกี้เราต้องแยกก่อนพยาธิเม็ดเลือดน่ะจริงๆมันไม่ใช่พยาธินะจริงๆมันคือไอ้2ตัวแรกที่ผมบอกคือ Ehrlichiosis กับ Anaplasmosis ไอ้สองตัวเนี่ยมันเข้าไปในเม็ดเลือดได้นะครับบาร์บีเซียก็เข้าเม็ดเลือดได้บางคนก็จะเรียกมันว่าพยาธิเม็ดเลือดแต่ที่นี่มันจะมีไอ้ตัวหนอนพยาธิจริงๆที่มันเข้าสู่หัวใจของหมาได้นะครับไดโรฟิลาเรียเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถเข้าไปสู่เส้นเลือดแล้วก็ไปอุดตันตามหัวใจของหมาได้แล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของโลหิตจางเม็ดเลือดแดงแตกได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็มีการรักษาเฉพาะนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องพวกไดโรฟิลาเรียเนี่ยมันทำให้มันอาการเป็นแบบของน้องได้หรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้คงจะต้องถามสัตวแพทย์ดูว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าทีนี้เมื่อผมคิดถึงเชื้อเหล่านี้แล้วทั้งหมดเนี่ยผมจะให้ยาฆ่าเชื้อตัวไหนในคนตัวแรกที่ผมจะให้นะคือเซฟทริเอ็กโซนตัวนี้มันจะครอบคลุมแบคทีเรียทั่วๆไปทั้งหมดนะครับผมไม่ได้สงสัยว่าน้องเขามีแบคทีเรียที่ดื้อยาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าน้องเขาไม่ได้เป็นหมาที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ยมันมักจะไม่มีปัญหาเชื้อดื้อยานะครับนั้นผมก็จะไม่คิดถึงไอตัวเซฟทริเอ็กโซนเนี่ยจะสามารถครอบคลุมหลายๆอย่างได้ตัวที่2คือด็อกซิไซคลินตัวนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมแทบทุกเชื้อที่เมื่อกี้ผมบอกไปทั้งหมดเลยนะครับ Ehrlichiosis Anaplasmosis Tularemia นะครับถึงแม้มันจะครอบคลุมไม่ดีแต่มันก็ครอบคลุมบ้างนะครับ Tularemia ได้ครอบคลุมได้บาร์บีเซียก็สามารถครอบคลุมได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจริงๆมันอาจจะต้องใช้ยาตัวอื่นนะฮะแต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยให้ไปก่อนมันครอบคลุมเชื้อเกือบจะทุกอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะที่เหลือคือเราจะต้องตรวจ PCR หาเชื้อเมื่อกี้ทั้งหมดเพื่อดูว่ามันมีตัวไหนที่ยาบางตัวจะได้ผลมากกว่าหรือเปล่าเช่นถ้าเป็นทูลารีเมียยากลุ่มที่เราเรียกว่าอะมิโนไกลโคไซด์เนี่ยจะได้ผลมากที่สุดเช่นเจนตาไมซินสเตรปโตไมซินพวกนี้นะครับแต่โดยทั่วไปเราไม่รีบให้นะเพราะว่าไอยา2ตัวนี้มันทำให้ไตวายได้ดังนั้นถ้าน้องเขามีไตวายอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องไปให้ยากลุ่มอื่นแทนนะครับเป็นต้นนะหรือบาร์บีเซียเนี่ยด็อกซิไซคลินมันพอได้ผลบ้างแต่ว่าเอาจริงๆยาที่ได้ผลจริงๆคืออะซิโทรไมซินกับอะโทวาโคนนะครับ2ตัวคู่กันมันถึงจะได้เรื่องนะครับนั้นตรงนี้คือให้ยาฆ่าเชื้อคร่าวๆก่อนนะเซฟไตรโซนด็อกซิไซคลินแล้วตรวจ PCR หายของพวกนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะเลือกยาที่เป็นตรงกับเชื้อให้ได้ทีนี้ต่อมาการรักษาประคับประคองในภาวะวิกฤตสำคัญมากเพียงไม่แพ้กับยาฆ่าเชื้อเลยนะครับเพราะว่าเราให้ยาฆ่าเชื้อมันไม่ได้ให้ปุ๊บแล้วทำงานปั๊บเดี๋ยวนั้นนะครับมันให้ไปแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการฆ่าเชื้อแล้วที่สำคัญคือการอักเสบที่เกิดจากเชื้อพวกนี้มันทำให้น้องหมาเนี่ยเสียชีวิตได้ดังนั้นในช่วงเวลาที่เรารอให้ยาฆ่าเชื้อมันออกฤทธิ์เราจะต้องทำให้น้องหมาเขามีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดถามว่าทำยังไงได้บ้างอันแรกนะครับถ้าเป็นคนเราเจอภาวะนี้ผมสงสัยภาวะที่เราเรียกว่าเซปติกช็อกก็คือภาวะที่ความดันมันตกจนกระทั่งมีปัญหานะครับเวลาความดันเราต่ำมากๆเนี่ยมันจะทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆได้ก็เกิดการไตวายตับทำงานไม่ได้สมองก็จะสับสนเพลียนะครับพวกนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ยาเพิ่มความดันโลหิตก่อนนะครับเพิ่มความดันโลหิตก่อนผมดูในรูปของน้องเขาเนี่ยดูน้องเขาค่อนข้างที่จะบวมนะถ้าบวมเนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือน้องเขาน่าจะมีไตวายไปตั้งแต่แรกแล้วมันก็เลยเกิดการคั่งของน้ำในร่างกายเกิดการคั่งของ2 เสียในร่างกาย
การให้น้ำเข้าไปในช่วงเวลานี้นะมักจะไม่ค่อยช่วยอะไรแถมมันยังทำให้บวมเพิ่มขึ้นแล้วก็น้ำอาจจะไปท่วมในปอดได้อีกต่างหากทำให้หายใจไม่ได้นะครับดังนั้นประการแรกที่ผมจะทำคือไม่ให้น้ำเกลือครับผมจะให้ยาเพิ่มความดันโลหิตยกตัวอย่างเช่นนอร์เอพิเนฟรินโดปามีนอะไรพวกนี้แล้ววิธีให้เนี่ยนะครับมันจะต้องให้ในเส้นเลือดใหญ่นะครับหรือที่เราเรียกว่า central vein ในคนเนี่ยถ้าเราจะให้ยาพวกนี้เราจะมีการแทงเส้นเข้าไปในเส้นเลือดดำใหญ่ที่คอเป็นหลักหรือไม่ก็ใต้ไหปลาร้านะครับเข้าสู่เส้นเลือดดำใหญ่ไม่ใช่ที่เรามาให้กันทางเส้นเลือดที่แขนนั้นให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะอันตรายต่อเส้นเลือดนะครับในหมาผมไปหามาแล้วผมเคยถามเพื่อนด้วยว่าหมาสามารถแทงเซ็นทรัลไลน์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ครับเพียงแต่ว่ามันจะใช้เส้นเลือดคนละเส้นกับคนเท่านั้นเองของคนเนี่ยเราจะแทงตรงนี้เรียกว่า internal jugular vein แต่ของหมาเนี่ยเราจะแทง external jugular vein มันก็เข้าไปที่เดียวกันเหมือนกันนั่นแหละแล้วตรงนี้สามารถแทงแล้วก็ให้ยาที่เพิ่มความดันโลหิตได้ส่วนโรงพยาบาลจะมีขีดความสามารถในการให้ยาเหล่านี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะเพราะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กมันไม่น่าสามารถทำได้นะฮะขนาดโรงพยาบาลของคนเองถ้าจะต้องให้ยาพวกนี้จะต้องไปอยู่ใน ICU เท่านั้นครับไม่มีการให้ยาพวกนี้ในตึกสามัญประจำทั่วๆไปนะครับอันแน่นอนมันมีข้อยกเว้นคือตามต่างจังหวัดที่เตียง ICU มีจำกัดเราก็จะสามารถให้ยาพวกนี้ในคนที่อยู่วอร์ดธรรมดาได้นะครับนี่คือตัวแรกที่เราต้องทำแน่ๆเลยนะฮะทีนี้ถ้าเราเพิ่มยาความดันโลหิตไปแล้วมันไม่ได้ผลสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็นี่สำคัญมากในคนแล้วก็ในหมาผมคิดว่าสำคัญด้วยเช่นกันคือเราอาจจะต้องมีการให้สเตียรอยด์เพราะว่าในกรณีที่มีการช็อกรุนแรงเนี่ยต่อมหมวกไตมันจะไม่สามารถที่จะเพิ่มฮอร์โมนสเตียรอยด์ให้เพียงพอต่อการพยุงความดันโลหิตได้ดังนั้นในกรณีนี้เราต้องช่วยด้วยการให้สเตียรอยด์เข้าไปนะครับดังนั้นเพิ่มให้ยาความดันโลหิตถ้ายาความดันโลหิตเพิ่มจนสูงแล้วมันไม่ได้ผลต้องใส่สเตียรอยด์ลงไปเสมอนะครับแล้วต้องให้ทางเส้นเลือดดำใหญ่ที่เรียกว่า central vein ด้วยนะครับต่อมาเรื่องของภาวะน้ำตาลสูงในเลือดของน้องหมาตัวนี้นะครับคือการที่มีตับอ่อนอักเสบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเชื้อโรคอะไรในหมาเนี่ยมันทำให้เป็นตับอ่อนอักเสบได้นะแต่ในเมื่อมันมีตับอ่อนอักเสบแล้วและมีเรื่องของน้ำตาลสูงเนี่ยผมคิด2อย่างนะครับอย่างแรกมันใช่ตับอ่อนอักเสบจริงๆเหรอเพราะบางครั้งเอนไซม์ของตับอ่อนเนี่ยมันรั่วออกมาในกระแสเลือดได้แต่มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่ตับอ่อนมันเป็นปัญหาจากการติดเชื้ออย่างอื่นซะมากกว่านะครับไงก็แล้วแต่ถ้ามีน้ำตาลสูงในภาวะเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าของน้องหมาเนี่ยสูงเท่าไหร่แต่ถ้ามีน้ำตาลสูงด้วยเนี่ยมันแปลว่าน้องหมาเนี่ยน่าจะเป็นเบาหวานมาก่อนตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าอยู่ๆมันไม่มีหมาตัวไหนที่จะมาน้ำตาลสูงคนเราก็เหมือนกันอยู่ๆไม่มีทางที่จะน้ำตาลสูงได้ยกเว้นเป็นเบาหวานมาก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้เท่านั้นเองครับทีนี้เราจะรู้เราไม่รู้ก็แล้วแต่ถ้าน้ำตาลสูงขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการให้อินซูลินเข้าเส้นเลือดเพื่อที่จะลดระดับน้ำตาลลงมาให้ได้นะครับภาวะอินซูลินภาวะน้ำตาลสูงในเลือดในคนที่มันรุนแรงเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างแรกเรียกว่า diabetic ketoacidosis นะครับคือมีน้ำตาลสูงมากแล้วมีภาวะเลือดเป็นกรดมากนะครับมันจะทำให้หายใจไม่ค่อยได้นะครับในน้องหมาตอนนี้ผมดูวิดีโอแล้วมีช่วงหนึ่งที่น้องหมาเขาหายใจแบบอันเนี้ยคือภาวะการหายใจในกรณีที่เลือดเป็นกรดหรือที่เราเรียกว่า Kussmaul breathing ในคนผมก็คิดว่าเจอในหมาได้เช่นกันนะครับถ้ามีภาวะนี้ผมก็คิดว่าน้องเขาน่าจะมีภาวะเลือดเป็นกรดปนละแล้วถ้ามีไตวายร่วมด้วยเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าน้ำตาลในเลือดสูงมากๆนะครับมันจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดด้วยร่วมด้วยนะครับแล้วโดยทั่วไปถ้าไตทำงานได้ไตจะขับกรดออกไปแต่ถ้าไตมันเสียแล้วก็มันขับกรดไม่ได้อาการจะแย่ลงอย่างรวดเร็วทันใดเลยนะครับดังนั้นวิธีในการรักษาอันแรกก็คือต้องรีบลดระดับน้ำตาลลงมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่อย่าให้มันต่ำจนเกินไปอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะฮะแล้วก็แก้ไขภาวะเลือดเป็นกรดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเลือดเป็นกรดทำให้หลอดเลือดไม่สามารถตอบสนองต่อยาเพิ่มความดันโลหิตได้ครับในคนเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ค่า pH ความเป็นกรดด่างของเลือดเราต่ำกว่า 7.2 เราอาจจะต้องให้ยาเพิ่มให้เลือดมันเป็นด่างมากขึ้นเช่นยาไบคาร์บอเนตเป็นต้นแต่มีแต่นะครับมันเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวเท่านั้นถ้าไม่สามารถล้างไตได้
ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตไว้ได้เช่นกันเพราะว่าการให้ไบคาร์บอเนตนะครับมันได้ผลชั่วคราวแล้วให้ไปเยอะมันก็เกิดภาวะน้ำท่วมในร่างกายได้เช่นกันนะครับอันนี้เรื่องของน้ำตาลนะต่อมาเรื่องของอาการที่อุจจาระแล้วมันเป็นสีดำออกมาเป็นเลือดนะครับมันจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่า stress ulcer นะครับมันจะเกิดขึ้นเวลาที่หมาหรือคนเนี่ยมีภาวะเครียดทางร่างกายมากๆเช่นกรณีที่ช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือดแบบนี้พวกนี้ใน ICU ผมจะให้อันนึงที่เราเรียกว่า stress ulcer prophylaxis เป็นยากลุ่มโปรตอนปั๊มอินฮิบิเตอร์นะครับยาตัวนี้จะไปช่วยลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเลือดออกนะครับเลือดที่เห็นในรูปเนี่ยมันเป็นสีดำดังนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นการที่มีเลือดออกในช่วงกระเพาะหรือลำไส้ส่วนต้นนะครับถ้ามันเป็นส่วนล่างมันมักจะออกเป็นสีแดงและนี่เป็นส่วนต้นส่วนบนมันน่าจะออกเป็นสีดำมากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันมีการเจอกับกรดในกระเพาะอาหารกับน้ำย่อยมันเลยเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีดำได้นะครับอันนี้เป็นภาวะหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นจากกรณีนี้คือถ้าเป็นผมก็จะให้ยาที่เอาไว้ป้องกันมันตั้งแต่แรกถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะต้องให้ยาตัวนั้นแหละแต่อาจจะต้องมากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับต่อมาเรื่องของไตวายเวลาหมาหรือคนก็แล้วแต่ไตวายเนี่ยไตก็จะทำหน้าที่ไม่ได้หน้าที่ของไตคือการขับน้ำส่วนเกินออกไปจากร่างกายนะครับจะสังเกตว่าน้องเขาขับไม่ได้ก็จะมีตัวบวมนะครับอันที่2คือของเสียต่างๆที่เราเรียกว่าไนโตรเจนwaste product พวกนี้ที่เกิดจากการย่อยสลายโปรตีนมันจะสะสมในร่างกายเข้าไปที่สมองทำให้มีอาการเพ้อสับสนชักได้ถ้ามันเป็นสูงๆนะครับแล้วมันก็เพลียด้วยที่สำคัญอันที่3คือนอกเหนือจากเรื่องของการขับน้ำขับของเสียแล้วมันยังมีหน้าที่ในการควบคุมกรดด่างของร่างกายนะครับถ้าไตวายควบคุมกรดด่างไม่ได้เลือดมันจะเป็นกรดสูงอย่างรวดเร็วอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับดังนั้นกรณีนี้จะทำยังไงให้ไตสามารถกลับมาทำหน้าที่ได้ข้อแรกครับต้องให้มีความดันโลหิตที่เพียงพอในการเอาเลือดไปเลี้ยงไตซะก่อนก็คือถอยไปข้อแรกเลยคือเราต้องให้ยาเพิ่มความดันโลหิตถูกไหมอันที่2เราสามารถให้ยาขับปัสสาวะได้ครับนั้นที่เห็นที่โพสต์มาบอกว่าไม่กล้าให้ยาขับปัสสาวะเพราะว่ากลัวว่าจะไตมีปัญหาอันนี้สำหรับผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะคือในคนเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างนั้นแต่ในหมาเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมีในกรณีแบบนี้ถ้าเราไม่สามารถล้างไตได้เราจะต้องให้ยาที่ขับปัสสาวะสูงเข้าไว้เลยถ้าเป็นผมจะไม่ให้ทีละเล็กน้อยผมจะให้ขนาดเบิ่มเทิ่มทีเดียวใหญ่ๆเลยนะครับเช่นถ้าไตมันขับปัสสาวะไม่ออกผมอาจจะให้ยาในกลุ่มในของคนเนี่ยเช่นยาฟิโรซิมายด์ปกติเราจะให้20มิลลิกรัม40มิลลิกรัมถ้าเป็นของแบบนี้นะผมอาจจะให้160มิลลิกรัมคือขนาดสูงไปเลยหรือบางที200มิลลิกรัมด้วยซ้ำไปนะครับแล้วไม่ได้ให้ตัวเดียวนะให้คู่กับยาตัวอื่นเช่นเมทโทลาโซนหรืออะไรพวกนี้เพื่อให้มันทำงานเต็มที่และขับเอาน้ำส่วนเกินออกมาให้ได้นะครับแล้วที่สำคัญคือยาพวกนี้สามารถให้ในตอนที่ความดันตกได้นะคือบางคนไปเรียนตอนเรียนแพทย์มาเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคนบอกว่าเฮ้ยเราให้ยาตอนความดันตกไม่ได้เดี๋ยวความจะยิ่งตกไม่มีปัญหาครับเราสามารถให้ยาเพิ่มความดันโลหิตได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าความดันโลหิตมันไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเป็นปัญหาหรอกครับยาน่ะมันจะไม่ออกฤทธิ์เพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่ความดันเลือดมันไม่ดีแล้วเลือดมันไม่มาเลี้ยงเนี่ยเราให้ยาเข้าไปยังไงเนี่ยมันก็จะไม่ปัสสาวะออกมาเพราะว่าไตมันขาดเลือดมันก็ไม่มีการสร้างปัสสาวะได้นะครับยาตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราปัสสาวะออกมาได้มันไม่ได้ทำให้ความดันตกไปแต่อย่างใดดังนั้นสำหรับผมไม่เคยกลัวเลยแล้วเจอคนไข้แบบนี้ใน ICU เนี่ยผมไม่กลัวเลยนะผมก็ให้ยาขนาดสูงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสเต็ปต่อไปคือการล้างไตแหละถ้าเกิดคุณไม่สามารถล้างไตได้คุณต้องพยุงอย่างนี้ไปก่อนแล้วบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มความดันโลหิตได้ดีๆแล้วให้ยาขับปัสสาวะขนาดสูงดีๆเนี่ยนะเขาสามารถปัสสาวะออกมาได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้ไตมันดีขึ้นได้ด้วยตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ต้องไปล้างไตแต่ถ้าโอเคทำไม่ไหวอันนี้ก็ต้องล้างไตแน่นอนนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับงั้นอันนี้ก็เป็นหลักๆในการรักษาอีกอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะเกิดได้ก็คือลองสังเกตน้องหมาเขาต้องการเลือดในกรณีนี้ผมไม่คิดนะครับว่าที่อุจจาระออกมาดำๆนั่นน่ะมันจะเป็นเหตุผลของการที่น้องหมาเขาเลือดจางนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเลือดจางหลักๆในกรณีนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากภาวะที่เม็ดเลือดแดงมันแตกร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำหรือที่เราเรียกว่าภาวะ disseminated intravascular coagulation ก็คือการที่มันมีการอักเสบในร่างกายเยอะๆจากการติดเชื้อนะครับแล้ว
มันไปกระตุ้นระบบการแข็งตัวของเลือดนะครับทำให้มีเลือดเนี่ยแข็งเป็นริ่มๆอยู่ตามบริเวณต่างๆของเส้นเลือดเล็กๆแล้วเวลาเม็ดเลือดแดงผ่านไปตรงนั้นเนี่ยมันโดนฉีกขาดมันก็เลยแตกแล้วก็ไม่แค่นั้นนะครับคือในเม็ดเลือดแดงถ้ามันมีเชื้อโรคอยู่มันก็อาจจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกตามเหตุผลของมันก็ได้นะครับทีนี้พอมี2ภาวะนี้ร่วมกันก็จะยิ่งมีโอกาสซีดเร็วมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องหมาเขามีภาวะซีดจากการที่เลือดออกในทางเดินอาหารอย่างเดียวนะมันไม่ควรจะมีไข้ตั้งแต่แรกแล้วมันควรจะมีเฉพาะซีดอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยของผมคิดว่าอาจจะมีภาวะนี้ร่วมด้วยนะครับแล้วอาจจะต้องให้ยาตัวอื่นเพื่อที่จะไม่ให้มีเลือดไหลมากจนเกินไปนะครับต้องมีการตรวจดูการแข็งตัวของเลือดนะครับตรวจดูระดับเกล็ดเลือดถ้ามันต่ำเราก็ต้องให้เลือดให้ยาที่มันไปช่วยเรื่องพวกนี้นะครับดังนั้นในกรณีของหมอคนถ้ามองในกรณีของหมอหมาเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะคือข้อแรกเลือกยาฆ่าเชื้อให้มันตรงก่อนถ้าเป็นผมจะเลือกเซฟไตรโซนกับด็อกซีไซคลินแล้วก็ส่งตรวจ PCR ของไอตัวเมื่อกี้ทั้งหมดดูว่ามันมีตัวไหนที่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เป็นโรคนี้ได้บ้างเพราะว่าเผื่อบางทีเราต้องเลือกใช้ยาให้มันตรงกับเชื้อโรคนะครับต่อมาคือการรักษาประคับประคองให้น้องมีชีวิตอยู่ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้ยาเพิ่มความดันโลหิตนะครับทางเส้นเลือดที่คอเป็นหลักเลยนะเราสามารถวัดความดันโลหิตได้สามารถทำอันนึงที่เราเรียกว่า arterial line ในคนเนี่ยเราจะแทงเส้นเลือดที่มือที่ข้อมือตรงนี้เราเรียกว่า radial artery สามารถวัดความดันแบบตลอดเวลา real time ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นในหมาก็แทงได้เหมือนกันเพราะผมเคยถามเพื่อนมาแล้วว่ามันสามารถแทงเส้นเลือดที่ตรงขาหน้าของหมาได้มีเส้นเลือดแดงตรงนั้นเส้นหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าในหมาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะจะเป็น pedal artery อะไรสักอย่างนี้แหละ dorsal pedal artery ถ้าผมเดานะเพราะไม่รู้หมาจะเรียก radial artery ได้หรือเปล่านะครับก็นั่นแหละสามารถแทงได้ก็สามารถวัดตลอดเวลาได้ว่าเป็นยังไงยาของเราได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่ว่าเอาตัววัดความดันมาวัดที่แขนนะครับเพราะว่าที่แขนมันจะวัดตลอดเวลาไม่ได้นะฮะมันเลยทำให้มีปัญหาในการปรับยาเพิ่มความดันโลหิตดังนั้นเราอาจจะต้องแทงเส้นตรงเนี้ยตรงข้อมือของหมาเนี่ยเพื่อวัดนะฮะแล้วถ้าน้องเขาหายใจไม่ได้ตรงนี้นอกเหนือจากให้ออกซิเจนเฉพาะตรงจมูกเราอาจจะต้องให้ออกซิเจนขนาดสูงเข้าไปกว่านั้นนะครับเช่นมันจะเป็นเต็นท์เป็นหน้ากากนะครับหรือถ้ามันหนักๆจริงๆอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจถ้าเป็นในคนใส่ท่อช่วยหายใจได้แต่ในหมาเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีเครื่องช่วยหายใจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วผมก็คิดว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยไม่น่าจะสามารถทำการแทงคอได้ไม่สามารถให้ยาเพิ่มความดันโลหิตได้แล้วก็ไม่สามารถแทงเส้นเลือดตรงข้อมือของสุนัขได้นะครับทีนี้พอไม่สามารถทำได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้อาการป่วยเนี่ยมันดูแลลำบากมากเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถพยุงไว้ได้นะฮะแต่ว่าไอยาฆ่าเชื้อเนี่ยให้ได้นะครับยาเพิ่มความดันโลหิตนี่อาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับเขาก็เลยต้องมีการประเมินว่าเราจะให้น้ำเกลือเข้าไปดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมคือให้น้ำเกลือไปมันไม่ได้ช่วยอะไรในกรณีภาวะช็อกพวกนี้นะครับมันอาจจะให้ได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราดูน้องเขาสิเขาบวมแล้วการให้ไปอีกมันไม่ได้ช่วยแล้วครับในกรณีนี้นะฮะยังไงก็ตามผมคิดว่าหมอที่เขารักษาเนี่ยทำเต็มที่เรียบร้อยในอุปกรณ์ที่เขามีแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขามีเนี่ยเขาดูแลเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดแล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาแบบภาวะวิกฤตในกรณีของน้องหมาเนี่ยนะครับมันยังไม่ก้าวหน้าเท่ากับของคนแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยจะต้องมีการมาเรียนแบบจากของคนไปที่สำคัญคือต่อให้เรียนรู้จากของคนไปมันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับที่ของหมาเขาจะทำได้แล้วก็ถ้าทำได้ก็คงจะต้องมีแต่โรงพยาบาลระดับใหญ่ๆนะครับของหมาเช่นโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยสัตวแพทย์เท่านั้นที่น่าจะสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะครับโอเควันนี้ผมก็มาวิเคราะห์ให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับในเรื่องของต่างๆถ้าเกิดใครคิดเห็นแตกต่างยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับถ้ามีสัตวแพทย์มาคอมเมนต์ในนี้เนี่ยก็จะดีมากนะครับอันนี้ผมอยากจะแชร์ให้ฟังว่าถ้าเป็นในกรณีแบบเนี้ยแล้วผมเจอของคนเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับแน่นอนว่ามันต้องมีโรคของหมาที่ผมไม่รู้จักอีกว่ามันสามารถทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้หรือไม่นะครับบางอย่างอาจจะเป็นไวรัสที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะครับเช่นcanine distemper virus ซึ่งคนมันไม่มีนะครับแต่ว่าในหมามีนะดังนั้นก็อาจจะมีโรคอื่นซึ่งผมไม่รู้จักอีกนะครับแต่ว่าที่แน่ๆส่วนใหญ่โรคที่เรารักษาได้ก็มักจะเป็นพวกแบคทีเรียพวกพยาธิต่างๆพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะพอใช้ยาบางอย่างได้แล้วก็พอตรวจได้บ้างนะครับโอเควันนี้ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของน้องข้าวสากนะครับแล้วก็
ขอให้น้องเนี่ยอยู่ดาวหมาอย่างมีความสุขนะครับจนกระทั่งอีกวันหนึ่งเราอาจจะได้พบกันก็ได้นะครับโอเควันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ